ไปแล้วครับเรียบร้อยครับคันยืดโหดครับผม1 แต้มครับผมดีครับผมยุดยีราแคะมาตกปลาหมายบ่อนี้ครับบ่อล้างกับคันยืดโหดกับเหยื่อตัวใหม่ครับผมมาดูเหยื่อนี่ครับเป็นบอดี้เก่าครับผมบอดี้ใช้สำหรับเบ็ด1 โอแต่ผมเอาเบ็ด2 โอมาใส่มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่กันสว่างตัวนี้เป็นสายไฟนะครับผมมาทำกันสว่างอย่างนี้เลยครับกันสว่างดัดเอาครับอย่างนี้ครับปลากัดก็นี่นะเปิดนี่ครับมาลองดูจะมีตัวหรือเปล่าปลาจะกัดหรือเปล่ากับคันยืดโหดครับกัดแล้วครับหลุดกัดยังไงหลุดวะวัดไม่ดีเลยกัดอีกหรือเปล่าเฮ้ยตัดครับผมเรียบร้อยโอ้ยหลุดครับผมก้อนไซส์สวยเลยส่งเหยื่อไม่นานเท่าไหร่ครับปลาไม่เกินเหยื่อเรียบร้อยไปแล้ว1 ตัวลุดกัดแล้วครับนี่อยู่เอ้ยเหยื่อมีตัวเดียวสวยแล้วปลากัดตัวบิดเปิดโอ้ยเสียเหยื่ออีกแล้วเหยื่อยิ่งเอามาตัวเดียวเหลือหรือเปล่าเนี่ยเหลืออีกตัวลุ้นกันใหม่กัดครับผมโอ้โหไม่โดนมีตามครับมีตามไม่โดนดูข้างในบ้างครับ
จะมีตัวหรือเปล่าหันซะงั้นไม่อยู่โอ้ยกัดกระชากเสียดายเสียดายกระชากเลยเมื่อกี้ตัวเบ็ดไม่คมเท่าไหร่มาแก้มือหมายเดิมครับผมกับคันยืดหดวันนี้เปลี่ยนลอกเป็นสไปเดอร์ไบสันกับคันยืดหดครับผมกับเหยื่อยางประดิษฐ์เองครับตัวนี้เป็นเบ็ดบอดี้สำหรับใส่1 โอครับแต่ว่าผมเอาเบ็ด2 โอมาใส่กับกันสว่างใบหลิว2 ใบนี่ครับมาลองดูหมายแหนนี่ครับมีตัวหรือเปล่ามีตัวแต่มันหลุดหลายทีแล้วครับตรงนี้มาลองดูหลุดไปหลายทีแล้วน้ำกับเพื่อมแรงจังเหมือนมีตัวตาม
ตื้อๆหน่อยครับไม่เอาเลย เข้าไปดูข้างในบ้างครับ
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับคันยืดหดครับผม1 แต้มครับผม1 แต้มครับผมกับคันยืดหดปลอกใบสันแต้มสวยงามครับผมไปตัวนี้ก่อนลองดูอีกสักตัวไหมเวลาแล้วครับผมโอเคครับผมหมดเวลาแล้วผมคันใบสันล็อกใบสันกับคันยืดหดครับผม1 ตัวโอเคครับคลิปนี้มาแก้มือได้สำเร็จครับกับหมายแหนครับผมเดี๋ยวมาซ้ำหมายใหม่เลยครับไปก่อนครับเวลาแล้วเฮีย